บนโลกนี้มีสูตรแห่งความงามที่ถ้าอะไรที่หน้าตารูปร่างได้ตามสัดส่วนนี้ก็จะถูกมองว่างามโดยสากลไม่ว่าจากชนชาติไหนๆสิ่งนั้นเรียกว่ากฎสัดส่วนทองคำหรือ golden ratio ความลับคือ golden ratio ไม่ใช่ศิลปะแต่มันคือชุดตัวเลขชุดหนึ่งที่ปรากฏอยู่ทั่วไปในธรรมชาติกลีบดอกไม้ทุกดอกตาผลไม้ปีกแมลงสิ่งสวยงามตามธรรมชาติล้วนตกอยู่ภายใต้กฎของตัวเลขนี้วันนี้เราก็เลยจะพาคุณไปรู้จักกับกฎสัดส่วนทองคำในธรรมชาติและวิธีเอามันมาประยุกต์ใช้กันวันนี้เราก็เลยเลือกไปที่สวนป่ากลางกรุงเบญจกิติฟิโบนัชชีเนี่ยตั้งชื่อตามนักคณิตศาสตร์ชาวอิตาลีนะคะซึ่งโดยรวมๆแล้วเนี่ยคอนเซ็ปต์มันก็คือถ้าเกิดว่าเราเอาเลข1 บวก 1 ได้ 2 2 บวก 3 ได้ 5 5 บวก 8 ได้ 13 8 บวก 13 ได้ 21เลขเหล่านี้รันไปเรื่อยๆเราจะเจอว่ามันสามารถคิดออกมาได้ว่ามันมีช่องว่างต่างกันแค่ 1.6 อย่าเพิ่งเบื่อและอย่าเพิ่งงงประเด็นก็คือถ้าเราเอาตัวเลขเหล่านี้มาวางต่อกันอะเราจะได้สี่เหลี่ยมที่สวยที่สุดในโลกซึ่งเขาเรียกสี่เหลี่ยมนี้ว่าสัดส่วนทองคำสัดส่วนทองคำนี้ถูกออกไปใช้ในงานดีไซน์งานถ่ายรูปงานทุกอย่างแม้กระทั่งเอามาเทียบบนใบหน้าของผู้หญิงที่สวยงามทั่วโลกก็พบว่าไม่ว่าจะสัดส่วนตาห่างจากจมูกห่างจากปากเนี่ยก็มีระยะห่างเหมือนกับซีเควนซ์ตัวเลขนี้เลยนอกจากนั้นยังไม่พอดอกไม้ต้นไม้ต้นสนสับปะรดกล้วยไม้ในธรรมชาติเนี่ยก็มีจำนวนกลีบจำนวนใบหรือระยะห่างระหว่างกันและกันที่เป็นตามจำนวนนี้เช่นกันนับมาถึงตอนนี้ทุกคนอาจจะแบบนี่มันช่องศิลปะหรือช่องวิทยาศาสตร์นะจะศิลปะคณิตศาสตร์วิทยาศาสตร์จริงๆมันสามารถรวมเป็นเรื่องเดียวกันหมดเลยขึ้นอยู่กับว่าเราอยากมองมันด้วยมุมไหนและอยากอธิบายมันด้วยความรู้สึกหรือด้วยลอจิกนั่นเองซึ่งเราว่านี่แหละคือความสวยงามของศิลปะเนอะมันสามารถเอาไปแทรกได้กับทุกศาสตร์เลยแต่ก็ไม่ใช่ทุกอย่างเนี่ยจะตกอยู่ภายใต้กฎของฟิโบนัชชีนะคะวันนี้เราก็เลยจะลองมาเดินเล่นในสวนสาธารณะแล้วดูกลีบต้นไม้ดอกไม้ในธรรมชาติกันว่าเวลาที่เราดูของจริงๆเนี่ยมีสักกี่อย่างที่ตกอยู่ใต้กฎฟิโบนัชชีและของเหล่านั้นเนี่ยเป็นของที่เราเห็นแล้วรู้สึกว่าสวยงามจริงไหมอย่างดอกไม้อันนี้เราเจอเขาตกอยู่เดี๋ยวเราลองมานับกลีบเขากันนะว่าได้กลีบกี่1 2 3 4 5นะคะ5เป็นเลขฟิโบนัชชีนะก็แปลกดีเนอะส่วนอันนี้เป็นดอกไม้อีกอันหนึ่งที่เจอมันหล่นมาจะให้นับไอ้กลีบเล็กๆเนี่ยอาจจะยากก็เลยมานั่งดูตรงก้านของมันปรากฏว่านับกลีบข้างในเนี่ยได้5กลีบพอดีเท่ากับดอกไม้อันนี้เลยซึ่งก็เลยเริ่มสงสัยว่าหรือว่ามันจะจริงนะที่ในตัวเลขเนี่ยมันมีระบบคณิตศาสตร์ของมันเองอยู่ที่แบบหลายๆอย่างมันจะตกอยู่ภายใต้กฎบางอย่างที่เราก็ไม่เข้าใจอะไรอย่างนี้แต่ว่าอันนี้เราเพิ่งลองไป2 ดอกแต่เราต้องเดินไปดูอะไรอื่นด้วยว่าแบบว่าเธอจะเป็นยังไงนะและตอนนี้เราก็เดินอยู่ที่สวนป่าเบญจกิตินะคะเป็นพื้นที่เขียวแห่งใหม่ใจกลางเมืองมีเนื้อที่กว่า300 ไร่ซึ่งเมื่อ8 ปีก่อนพื้นที่ตรงนี้เขาไม่ได้เป็นสวนสาธารณะนะเขาเคยเป็นพื้นที่ของโรงงานยาสูบมาก่อนแต่ว่าตั้งแต่ประมาณปี2558เนี่ยก็เริ่มมีการเปลี่ยนที่นี่ให้กลายเป็นพื้นที่สาธารณะเพื่อให้ทุกคนเนี่ยมาใช้งานได้โดยคอนเซปต์เนี่ยก็คืออยากให้ที่เนี่ยเหมือนป่ากลางกรุงเลยค่ะคำว่าป่ากลางกรุงเนี่ยก็แปลว่ามันจะต้องไม่ได้มีแค่ต้นไม้มาปลูกสวยๆและมีทางเดินมาให้คนทำกิจกรรมเหมือนสวนสาธารณะทั่วไปเนอะสวนป่าเบญจกิติเนี่ยอยู่กลางเมืองเลยคิดว่าหลายๆคนน่าจะเคยมาเดินเที่ยวบ้างแล้วแหละแต่อาจจะรู้สึกว่าทำไมหน้าตาสวนที่บันถ่ายมากับสวนที่เราเคยมาเที่ยวนี่ไม่เหมือนกันจริงๆแล้วคือส่วนนี้แบ่งการพัฒนาออกเป็น3 เฟสแรกเนี่ยเปิดใช้งานไปเมื่อปี2559แล้วต่อมาเนี่ยก็จะมีเฟส2 เฟส 3ที่เปิดในปี2565นะคะทำให้มันอาจจะมีพื้นที่ข้างหลังที่หลายๆคนเนี่ยอาจจะไม่เคยสังเกตว่าเฮ้ยมันมีส่วนที่หน้าตาเหมือนในซีรีส์ขนาดนี้อยู่กลางกรุงเทพเลยนะเอาฝนตกว้าไปค่ะทุกคนกลับบ้านสวนป่าเบญจกิติเนี่ยเขาออกแบบให้มีพื้นที่ชุ่มน้ำขนาดใหญ่สำหรับสร้างระบบนิเวศเลนแบบธรรมชาติที่สมบูรณ์อย่างที่เรารู้กันว่าป่าต้องอาศัยความชุ่มชื่นจากแหล่งน้ำธรรมชาติเพื่อให้เขาสามารถเติบโตกันไปเองได้เนาะซึ่งจริงๆภูมิประเทศเดิมของกรุงเทพเนี่ยก็เป็นพื้นที่ชุ่มน้ำที่เหมาะกับความหลากหลายทางชีวภาพอยู่แล้วพอยิ่งปรับมาให้กลายเป็นสวนสาธารณะในปีนี้เนี่ยก็เลยมีทั้งพืชพันธุ์แปลกๆสัตว์น่าสนใจนกน่ารักเต็มไปหมดเลยอย่างวันนี้ตอนที่เราไปเราก็เห็นมีคนเอากล้องมาถ่ายรูปนกหายากอยู่ตรงนี้นะคะหลังจากที่ไปที่สวนสาธารณะแล้วสิ่งที่เราอยากจะพูดถึงก็คือเรื่องของ golden ratio บนภาพโมนาลิซา golden ratio บนเปลือกหอยแล้วก็อะไรต่างๆว่างานศิลปะหลายๆชิ้นมันตกเข้าไปอยู่ภายใต้กฎของ golden ratio อาบน้ำด้วยกันเลย
แต่ในขณะเดียวกันมันก็มีงานศิลปะหลายๆอย่างเช่นงานสาดสีหรืออะไรที่มันไม่ได้ตกอยู่ภายใต้กฎของอะไรเลยแต่ว่าคนก็ยังมองว่ามันสวยแล้วก็ให้มูลค่ามันอยู่ดูเหมือนว่าเรื่องของรสนิยมมุมมองและความสวยงามเนี่ยมันจะเปลี่ยนแปลงไปได้ทุกยุคสมัยดังนั้นแบบมันก็ค่อนข้างที่จะไม่ได้มีกฎปลายตัวซะทีเดียวอีกหนึ่งตัวอย่างของการใช้ Fibonacci sequence เนี่ยก็คือเรื่องของกฎ9ช่องนะคะที่เป็นเรื่องของการตีกริดขึ้นมาแล้วทำเป็นกฎซึ่งช่วยในการถ่ายภาพถ่ายรูปต่างๆอะไรอย่างเงี้ยซึ่งกฎ9ช่องเนี่ยก็คือเป็นเรื่องของ Fibonacci sequence เหมือนกันก็คือวางรูปให้อยู่ในจุดที่รู้สึกว่ามันดึงดูดสำหรับสายตามนุษย์มากที่สุดซึ่งสิ่งนี้เขาก็วิจัยกันมาแล้วว่ามนุษย์เนี่ยจะสายตารู้สึกชอบอะไรก็ตามที่มันเป็นอัตราส่วนอะไรแบบนี้อะไรอย่างนี้นะคะแต่ก็มีอีกหลายอย่างเหมือนกันค่ะที่ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับกฎนี้เลยแต่ก็เป็นงานที่มีชื่อเสียงแล้วก็มีคนชอบเยอะแยะมากมายเหมือนกันงงเดี๋ยวจะยกตัวอย่างให้ฟังซึ่งพอเรากลับมาที่บ้านเนี่ยเราก็มาดูว่าบางทีของสวยงามต่างๆในบ้านเนี่ยมันก็ไม่ได้ตกอยู่ภายใต้กฎของฟิโบนัชชีแต่ว่าเราก็ยังมองว่ามันสวยงามอยู่เหมือนกันนะเช่นดอกลิลลี่เนี่ยเป็นดอกไม้ที่สวยเนาะแต่ว่าตัวดอกเนี่ยมีกลีบทั้งหมด6กลีบค่ะซึ่งถ้าคิดตามแบบฟิโบนัชชีแล้วเนี่ยดังนั้น6เนี่ยไม่ใช่ลำดับฟิโบนัชชีแต่ด้วยบางเหตุผลคนเราก็ยังมองว่าดอกลิลลี่เป็นดอกไม้ที่สวยอยู่ดีและหมาก็อยากจะกินดอกลิลลี่ด้วยครับแล้วก็มีของอย่างที่เรามองว่าไม่สวยแต่ว่าตกอยู่ภายใต้กฎของฟิโบนัชชีเช่นสับปะรดตาของสับปะรดเนี่ยเป็นจำนวนฟิโบนัชชีเสมอแกนกลางของดอกทานตะวันหยุบเนี่ยแหละก็เป็นจำนวนฟิโบนัชชีเสมอแล้วก็ยังมีของอีกหลายอย่างมากที่เรารู้สึกว่ามันก็ไม่ได้สวยขนาดนั้นแต่ว่ามันก็ตกอยู่ใต้ลำดับของฟิโบนัชชีเหมือนกันเหมือนธรรมชาติบางทีก็สร้างมาแบบแรนดอมแล้วคนก็ไปคิดเอาเองว่ามันสวยหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะคะกลายเป็นกลับมาอีกรอบตอนเย็นอากาศเย็นกับตอนเช้าอีกอะซึ่งมันก็คุ้นอยู่แล้วนะมันชื่อตอนเย็นแต่คือพอมาตอนช่วงเย็นๆนะคะมันจะมีลมแล้วก็อากาศมันจะแบบเบากว่าแดดมันกำลังสวยอะไรอย่างงี้ถ้าเกิดว่าใครเลิกงานแล้วค่อยมาก็น่าจะดีเนอะเพราะมันยังมีอีก2ที่ที่เราไม่ได้ไปตอนเช้าก็เดี๋ยวเราไปวาดรูปกันเฮ้ยอันเนี้ยFibonacci number เราจำได้ถามข้างนอกถามทางไหนเป็น Fibonacci เหมือนกันนี่มันอะไรกันนะรู้สึกเหมือนฉันไปรู้ความลับอะไรบางอย่างที่ฉันไม่ควรจะรู้แต่ฉันก็รู้แล้วต่อจากนี้ฉันก็จะไม่สามารถมองต้นไม้ใบไม้โดยที่ไม่นับมันได้อีกเลยอะไรอย่างเงี้ยธรรมชาติมันแบบ amazing เหมือนกันนะตรงนี้ก็สวยดีนะแต่ว่ามันยังไม่ใช่ golden ratio ที่เราตามหาเพราะเราอยากจะวาดรูปที่มันถูกสัดส่วนทองคำบางทีเราก็คิดนะว่าเรื่องเนี้ยมันเป็นสิ่งที่มนุษย์เท่านั้นที่เห็นว่าสวยหรือเปล่าแบบสัตว์เขาจะรู้สึกเหมือนเราไหมว่าแบบอุ๊ยดอกไม้ดอกนี้มันแบบ Fibonacci number พอดีสวยจังเลยฉันจะมาทำรังตรงนี้อะไรเงี้ยแล้วมันเป็นแค่ความรู้สึกของคนแต่มันจะเป็นอะไรก็ไม่แน่ใจเหมือนกันเพราะว่ามันดูเหมือนว่ามันจะโผล่อยู่ทุกที่ในธรรมชาติจริงๆอะเนาะเพิ่งเคยเห็นอันนี้ครั้งแรกดอกบัวที่บานแล้วคือเคยเห็นตอนมันหุบอย่างเดียวอะดูดิพอมันบานแล้วหน้าตาเป็นอย่างนี้แล้วมันก็มี5 กลีบพอดีด้วยคือตอนนี้อยากนับแบบฝักบัวของบัวแต่คือมองไปแล้วมันมีความแบบงงอ่ะเหมือนมองมันแล้วตามันก็มองกลับแล้วแบบมันมีมากมายหลายตามากงงธรรมชาติหรือสวนเนี่ยจริงๆแล้วก็เป็นแค่สถานที่เนาะแต่ว่ามันจะมีชีวิตมีคำอธิบายมีเรื่องราวของมันก็ต่อเมื่อคนเนี่ยเข้าไปใช้ชีวิตสนใจเล่าเรื่องและทำอะไรต่างๆในที่นี้นะคะซึ่งถ้าเกิดว่าใครชอบทำกิจกรรมเนี่ยที่สวนเบญจกิติก็มีพื้นที่ที่พร้อมให้ผู้คนเข้ามาเดินเล่นออกกำลังถ่ายรูปหรือทำอะไรต่างๆก็อยากจะชวนให้ทุกคนมาทำกิจกรรมข้างนอกบ้านมากขึ้นนะคะออกมาเดินสักนิดหน่อยก็ดีเลยค่ะเป็นที่พักผ่อนหย่อนใจของชาวเมืองที่ดีก็ทำให้คนมีเวลาคิดวิเคราะห์แล้วก็ศึกษาเรื่องต่างๆเนาะซึ่งนอกจากเรื่องการซ่อมถนนให้ดีนำเสาไฟฟ้าลงดินหรือสร้างระบบขนส่งที่ดีเนี่ยการทำพื้นที่สีเขียวพื้นที่สาธารณะเป็น Public Recreation Space ที่ทำให้คนเมืองมาพักผ่อนหย่อนใจก็สำคัญทั้งต่อมนุษย์และธรรมชาติด้วยสำหรับคลิปนี้เราก็ไปก่อนแล้วไว้เจอกันที่สวนเบญจกิติถ้าแบบมาเดินเล่นนะคะบ๊ายบาย